นิติพลหรือว่าโยโย่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาเป็นพยานที่เขาได้สัมผัสการทรงเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์และชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเมื่อเราได้ไปงานพระสุริเต็มแผ่นดินนั้นการอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับเขานะครับฉันเองพระเจ้าได้ใช้เขานะครับเดี๋ยวให้เขาเป็นพยานโอเคก็เห็น So my name is Yo-Yo Kamdi ผมชื่อโยโย่คำดีครับ I'm 14 years old อายุ14 ปี and I come to City Gate Church ก็มาเป็นสมาชิกทีมคริสตจักรประตูเมืองที่นี่ and I'm also the pastor's son ก็ผมเป็นลูกศิษยาภิบาลด้วยนะครับ So I went to this very interesting conference called Glory Filled Thailand ก็ไปในช่วงไปประชุมสัมมนาที่น่าสนใจมากที่มีชื่อว่าพระสุริเต็มแผ่นดิน Who here has been to Glory Filled Thailand? Raise their hand. มีใครกี่คนครับที่เคยไปพระสุริเต็มแผ่นดินช่วงนั้นยกมือขึ้นโอเค Oh, quite a few people. ก็มีหลายคนนะครับ So when I was going to Glory Filled Thailand เมื่อผมได้มีโอกาสไปที่นั่น I didn't think it was going to be much of a conference. ก็คิดในอย่างเดียวว่าผมไม่มีอะไรมากมาย You know, it was just going to be a conference for old people like my dad. ก็คงจะเป็นการสัมมนาสำหรับคนที่อายุมากแก่แล้วเหมือนกับคล้ายๆพ่อผม So when we went there, I didn't really do much. I just like, oh, okay, the pastors are pretty good. It's listening very well. ก็เมื่อเราอยู่ที่นั่นเราก็ทุกอย่างก็บอกว่าทุกอย่างก็ดีคำสอนก็ดี And then like there was this really passionate pastor แต่ว่าก็มีผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยหัวใจของพระเจ้า His name was Tommy Barnett ก็ชื่อท่านบอกว่าอาจารย์ทอมมี่ and he was over 80 years old ก็ท่านก็อายุมากกว่า80 ปี But he was so passionate and filled with God that he was walking and jumping around like ท่านรู้สึกร้อนรนมากเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้านะเดินเทศนาเดินไปเดินมา Like he acted younger than me ท่าทางเขาเหมือนกระทำออกมาเหมือนกับคนหนุ่มกว่าผมไปซ้ำไป And his words and what he was preaching like captivated me so much ฉะนั้นเองประโยคคำเทศนาถ้อยคำของท่านนั้นแตะต้องใจผมเป็นอย่างมาก Of course I didn't receive the Holy Spirit or anything that evening แน่นอนตอนเย็นนั้นก็ไม่ได้รับอะไรนะการทรงเจิมอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ But looking back I see that God was preparing me for what was happening next แต่ว่าเมื่อมองย้อนกลับไปช่วงนั้นก็รู้ว่าพระเจ้ากำลังเตรียมชีวิตของผมอยู่ So on the second night คืนที่สอง we had Pastor Benny Hinn preaching แล้วก็มีท่านอาจารย์เบนนี่เทศนา Now he was a very good pastor very influential แน่นอนท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีอิทธิพลเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงดี and he had some good jokes in there too แล้วก็มีโจ๊กอยู่ในการเทศนาด้วย So usually it would go on till very late ตามปกติท่านเทศก็จะยาวนานนะ So I would always be like almost falling asleep บางครั้งก็เกือบหลับไปแล้วนะครับ My mom would have to massage me on the back to wake me แม่ต้องมานวดหลังให้ผมนะครับ So when his service was done และเมื่อการนมัสการเสร็จการเทศนาเสร็จ He asked for everybody to come to the front ท่านก็บอกว่าทุกคนนะครับมาข้างหน้า Well he had actually asked for the young ตอนนั้นก็ขอให้คนหนุ่มสาวเข้ามา But of course the old also came แต่ว่าคนแก่ก็มีไฟทั้งหลายก็วิ่งตามไปด้วยนะครับ So now me and my brother and my family we were in the front seat แน่นอนผมกับพ่อแม่นะครับเราก็อยู่นั่งข้างหน้า We were in the very special VIP seats ก็อยู่ที่นั่ง VIP นะครับ Because my dad was the translator ก็พ่อเป็นล่ามแปลนั่นเองนะก็เลยได้กำไรไปด้วย So he was the ticket เขาเป็นเหมือนตัวให้ผม And so we just followed the crowd and we went up to the front of the stage แล้วก็ตามไปกับคนที่เดินไปข้างหน้านะครับ And like me and my brother just stood up and we raised our hands แล้วก็ผมกับพี่ชายแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ชูมือขึ้น Now when I was raising my hands แล้วเมื่อผมชูมือขึ้น I didn't really expect to receive anything ก็ไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะได้รับอะไรตอนนั้น I didn't expect to be knocked over ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะล้มลงไปซ้ำไป
Now there was a friend of my parents. แต่ว่ามีเพื่อนของพ่อ His name was Kun Mark. ก็ชื่อของเขาคือคุณมาร์ค From hearing from his testimony, I also heard that he believed the same thing in me. ก็เมื่อฟังคำพยานเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับผม He actually stood in front of me at that time. คุณมาร์คนี่ก็ยืนอยู่ข้างหน้าผม And he didn't think he was going to be knocked over or ก็ what. ไม่ได้คิดว่าจะมีการน็อกเอาท์หรือล้มลง So we were standing there, and I was just waiting to see everybody fall down. ก็เราก็รอนะครับแล้วก็รอการทรงเจิญนะครับ And then Pastor Benny Hinn goes, "Fire of God." อาจารย์เบนเองก็บอกไฟของพระเจ้า And Kun Mark, who was in front of me, คุณมาร์คซึ่งอยู่ข้างหน้าผม he actually flew back and landed on top of me. ก็เขาก็ล้มหงายหลังตึงทับมาที่ตัวผม And I was also full of the Holy Spirit, so I fell over too. ผมก็เต็มล้นด้วยการทรงเจิญด้วยพระวิญญาณก็ล้มลงเช่นเดียวกัน But I was stunned because I didn't realize what just had happened. ผมรู้สึกนะครับมันงงมากเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นประหลาดมาก I thought that Kun Mark was just the reason I fell over was because Kun Mark landed on top of ก็ me. เข้าใจว่าตอนนั้นล้มลงก็เพราะว่าพี่มาร์คเนี่ยเป็นคนล้มทับตัวผมเลยล้มไปด้วย So it was like I quickly got up and started raising my hands again just to make sure. จากนั้นเองนะครับ you get up again Yeah. หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นนะครับแล้วก็ชูมือขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Just to make sure that it wasn't Kun Mark. เพื่อจะมั่นใจว่าที่ผมล้มไม่ใช่เพราะคุณมาร์ค And so like everybody else started getting up. แล้วก็ทุกคนก็ลุกขึ้นเช่นเดียวกัน And then Benny Hinn was walking around. แล้วก็ท่านอาจารย์ไม่ได้เห็นก็เดินมาข้างหน้า And then out of the hundreds of people around us, แต่จากคนเป็นร้อยๆที่หน้าประชุม I made eye contact with Pastor Benny Hinn. ผมก็เหมือนกับจ้องตามกับอาจารย์ And then he chose me and my brother to go up on stage. ท้ายสุดนะครับอาจารย์เขาก็ชี้มาเราสองคนผมกับพี่ชาย And so we started to get up on stage. เราก็ขึ้นไปบนเวที Of course, I was a little too short, so had the bodyguards pull me up. ฉะนั้นเองผมเตี้ยนิดหน่อยก็เลยมีบริการที่เขาดึงขึ้นไป And then it was like Pastor Benny Hinn started to baptize us with the Holy Spirit. เหมือนกับว่าอาจารย์นั้นก็บัพติศมาเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เวลานั้น It's like the first time we fell over, เราก็ล้มลงอีกครั้งหนึ่ง and then he brought us back เรา up. ขึ้นมาอีก It was getting sort of dizzy. จนเกือบเวียนหัวเลยตอนนั้นนะครับ But eventually, like, he just left us on the ground. แต่ท้ายสุดก็ล่าเราไว้ที่พื้นเวที And I was still conscious, ผมก็ยังรู้สึกตัวอยู่ but like, I couldn't really move myself. แต่ว่าเคลื่อนตัวเองไม่ได้ And then my right hand started to shake. แล้วก็หลังจากนั้นมือด้านขวาของตัวเองก็เริ่มสั่น First it was a little bit, ตอนแรกก็นิดหน่อย and then it started to shake violently. และหลังจากนั้นก็สั่นแบบรุนแรงเลย And then soon my whole body was filled. และหลังจากนั้นก็ร่างกายทั้งร่างกายก็สั่น And then I started to cry. และหลังจากนั้นก็เริ่มร้องไห้ I didn't even know why I was crying. เราก็ยังไม่รู้ด้วยสาเหตุว่าตัวเองร้องไห้ทำไม I just started crying. แล้วก็เริ่มต้นร้องไห้ And then after I had stopped crying, และหลังจากหยุดร้องแล้ว I sat up, ผมก็ลุกขึ้น and then I saw my dad walking towards me. ก็เห็นพ่อเดินมาหาผม And then Benny Hinn was actually walking towards my dad. แล้วก็อาจารย์ไม่ได้เห็นก็เหมือนกับเดินไปหาพ่อ And then Pastor Benny Hinn, it looked like he had actually punched my dad. ดูเหมือนว่าอาจารย์เขาเนี่ยชกพ่อนะครับตอนนั้น I later found out that he had only tapped my dad. แต่เป็นแต่แท็บแตะลงไปนะครับเท่านั้นเอง And my dad did an entire backflip. พ่อก็ตีลังกาม้วนตัวเลยนะครับตอนนั้น Now he's 55 years old. พ่อนั้นอายุมากแล้วนะครับ So you don't see a 55-year-old man doing a backflip. ฉะนั้นเองคุณคงไม่เห็นคนอายุ55นะครับที่ต้องตีลังกาม้วนตัว You would think he would break his back. แน่นอนคิดหลังเขาต้องหักแน่นอนเป็นอย่างนั้น But he was perfectly fine. แต่เขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น He would just look a little bit stunned that he had actually done a backflip himself. ฉะนั้นเองรู้สึกงุนงงเท่านั้นเองลุกขึ้นมาที่ตีลังกาแบบนั้น And so me and my brother left the stage. ฉะนั้นผมกับพี่ชายเราก็ลงจากเวที And my right hand was still shaking. ก็มือของผมก็ยังสั่นอยู่ I couldn't stop it at all. แล้วก็หยุดก็ไม่ได้ It was just uncontrollable. มันควบคุมไม่ได้เลย
And then after the whole thing was over, หลังจากทุกอย่างจบเรียบร้อยแล้ว my dad started coming down from the stage, แล้วพ่อก็ลงมาจากเวที and I made a decision for myself แล้วผมก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเองบอกว่า that I'm going to a Bible school. ว่าพ่อผมประกาศว่าผมจะไปโรงเรียนพระคัมภีร์ So that was when I have been baptized before I was received the Holy Spirit. You haven't I have been. เอาก็ผมเคยประสบการณ์ในพระวิญญาณบริสุทธิ์มาก่อน But when that night really like boosted and confirmed the Holy Spirit. แต่ว่าคืนนั้นเป็นคืนพิเศษมากเหมือนกับยืนยันกระตุ้นเร้าเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวผมอย่างมาก So after that we went back to our hotel. หลังจากนั้นเราก็กลับไปโรงแรม And my dad was praying for one of the people who were with us. ก็พ่อก็ได้ก่อนขึ้นลิฟต์ก็อธิษฐานเผื่อคนที่นั่น And they fell over full of the Holy Spirit. คนก็ล้มลงต่อหน้าลิฟต์นั้นเลย And then there was 4 people who were just standing by waiting for the lift. แล้วก็มีอีก4 คนนะครับเขากำลังรอจะขึ้นลิฟต์อยู่ที่โรงแรม And they saw what had happened and they were like, no, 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 no. เขาก็เห็นอะไรเกิดขึ้นเขาว่าอย่ามาวางมือผมอย่ามาวางมือผมนะครับ My dad didn't care. He just said, fire of God, and they all fell over. พ่อก็ไม่ได้สนใจบอกไฟของพระเจ้าก็ล้มลงกันเป็นแถวเลยนะครับ And then something inside me แล้วก็มีบางอย่างในใจผม just told me to follow my dad. บอกว่าจงทำเหมือนกับพ่อ And so everybody who went to that elevator แต่นั่นเองใครก็ตามที่กำลังเดินมาขึ้นลิฟต์คืนนั้น would be full of the Holy Spirit. ก็วางมือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมดเลย There would be bodies everywhere. มีร่างกายที่นอนเต็มไปหมดเลยที่พื้น They were laughing, they were crying, หัวเราะร้องไห้ they were shaking. สั่นสะเทือนสั่นไปหมดเลย It was very funny to look at. ก็สนุกดีนะครับที่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนั้น But that was the first time I had actually spread the Holy Spirit. ก็นั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้อธิษฐานเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ And then even the hotel staff came. แม้แต่เจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็เข้ามา But once they saw what had happened, they just backed off. เมื่อเขาเห็นอะไรเกิดขึ้นเขาก็ถอยไปไม่กล้าแตะนะ So on the 3rd night, และคืนที่ this was the last night, 3เป็นคืนสุดท้าย and my hand was still shaking. มือผมก็ยังสั่นอยู่ It was shaking through the entire night. แล้วก็คืนนั้นก็สั่นทั้งคืนเลย I couldn't sleep very well because it was shaking. เพราะว่านอนไม่ค่อยดีเลยเพราะมันสั่น So of course I was very tired the next day. แต่แน่นอนอีกวันหนึ่งก็เหนื่อยมาก So there was a pastor from Africa. แต่เองก็มีผู้รับใช้พระเจ้ามาจากแอฟริกา His name was Henry, Pastor Henry. อาจารย์เฮนรี่นั่นเอง And he was also just preaching very well. แล้วก็ท่านเทศนาอย่างดีมาก But that time I did fall asleep a little bit. ตอนนั้นแม้แต่เทศนาดีก็ยังหลับอยู่นะหลับนิดหนึ่ง And so like then he also asked for everybody to come to the front. แล้วก็ท่านก็ขอให้ทุกคนมาอยู่ข้างหน้า And so then me and my brother we both went up. จากนั้นเองผมกับพี่ชายก็ไปข้างหน้า I wanted to receive the Holy Spirit again. แน่นอนผมก็ปรารถนากันเติมเต็มหรือเต็มเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ I thought I might need a refill. บอกว่าต้องการเพิ่มเติมมากขึ้น And so me and my brother stood up front again. ผมกับพี่ชายก็ไปยืนข้างหน้า And now my brother had received the same Holy Spirit as I did. แต่พี่ชายก็ยังไม่ได้ประสบการณ์เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับผม So when Pastor Henry Madava came down from the stage, ฉะนั้นเมื่ออาจารย์เดินลงมาจากเวทีวางมือ I was sort of pushing my brother forward. ผมก็ดันพี่ชายไปข้างหน้า But so when Pastor Henry Madava was passing us, แต่เมื่ออาจารย์เฮนรี่เดินผ่านมาที่เรา he actually reached past my brother and touched me instead. เขาก็เอามือข้ามพี่ชายผมแล้วก็มาแตะผม And when he touched me, แล้วเมื่อท่านแตะผม I fell down like I was struck by lightning. ผมรู้สึกล้มลงเหมือนกับไฟฟ้าในช็อตมาที่ตัว And I was just shaking and shaking and shaking. แล้วก็สั่นแบบรุนแรงเลย And my brother was trying to get me up the whole entire time. พี่ชายก็เห็นแปลกก็เลยพยายามที่จะเอาลุกขึ้นมา He couldn't even pull me up. ก็ทำไม่ได้ And so after a while, I finally got up. แล้วท้ายสุดตัวเองก็ลุกขึ้น And my dad asked me to pray for someone. แล้วหลังจากนั้นพ่อเห็นก็เลยบอกว่าไปวางมือเลยกับ So คน I อื่น was
still a little bit unsteady on my feet. ก็แน่นอนก็ยังยืนไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ And so I just hugged the man and started to pray for him. ก็ใครที่มาข้างหน้าผมก็ไปกอดเขา And then after I was done praying, หลังจากอธิษฐานเผื่อเสร็จแล้ว I started to shake very violently. ผมก็รู้สึกสั่นแบบรุนแรงมาก And then I fell over again. แล้วก็ล้มลงอีกครั้งหนึ่ง And then it was like electricity was going through me. แล้วเหมือนกับไฟฟ้านะครับช็อตมาที่ตัวผม My brother tried to hold me down. He thought I was faking it. แล้วก็พี่ชายก็พยายามที่จะมาหยุดผมว่าเล่นตลกหรือเปล่านะ I wasn't even faking it. It was ไม่ได้ทำเป็นแบบแกล้งทำ And then after I got up again, หลังจากลุกขึ้นมา I just fell down over again full of the Holy Spirit. ก็ล้มลงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ I started to shake so violently. แล้วก็สั่นอย่างรุนแรง That happened about 3 to 4 times. แล้วก็เกิดอย่างนั้น 3-4 ครั้ง And then afterwards we had a very special lunch แล้วจากนั้นเราก็ไปทานอาหารเที่ยง with the special pastors. ก็เป็นห้องพิเศษกับศิษยาภิบาล And I was still shaking violently. ผมก็ยังสั่นแบบรุนแรงอยู่มันนั่งอยู่เก้าอี้ So I couldn't really eat the food. กินอาหารก็ไม่ได้ So I was shaking. I couldn't hold my spoon still. สั่นอยู่ไม่สามารถที่จะจับช้อนมาเข้าปากได้ But the food was still very good. แต่ยังไงก็ตามอาหารก็อร่อยนะฮะ So that was my experience on getting the Holy Spirit. ฉะนั้นนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้รับการทรงเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ And afterwards, และหลังจากนั้น we went back to church. เราก็กลับไปคริสตจักร And then I just started to lay hands on people. แล้วก็เริ่มวางมือกับทุกคน And they fell over or cried or laughed. เขาก็สัมผัสฤทธิ์เดชล้มลงร้องไห้หัวเราะ And it was just amazing to see that even a 14-year-old can pass on the Holy Spirit. ฉะนั้นเองก็เป็นสิ่งอัศจรรย์มากนะครับคิดถึงว่าผมอายุแค่14 ปีเนี่ยสามารถส่งต่อการทรงเจิมให้คนอื่นได้ Some pastors who are 50, 60 years old can't even do that. แต่ว่าศิษยาภิบาลบางคน50-60ยังไม่เคยประสบการณ์เรื่องนี้ทำไม่ได้ And so it was just incredible. ฉะนั้นเองเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก Then the church had actually asked me to go give testimony. แล้วก็หลังจากนั้นมีคริสตจักรหนึ่งก็เชิญผมไปเป็นพยาน And then I asked everybody to come to the front. แล้วผมก็ขอให้ทุกคนมาข้างหน้า Now there was a man who was paralyzed for 3 years. มีชายคนหนึ่งพิการมา3 ปี God had healed him. พระเจ้าได้รักษาเขาทันที And every time he gave his testimony, ทุกครั้งเมื่อเขาเป็นพยาน God had told him, ask and it will be given. พระเจ้าเขาก็บอกว่าจงขอแล้วจะได้ And so that night, I started to fill him with the Holy ฉะนั้น Spirit. เองคืนนั้นผมก็อธิษฐานเจิมเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ He was like a drunk man. เขาเหมือนกับคนเมาเลย He was swaying all over the place. นะครับสั่นไปมาทั่วไป And then he started to fall on top of me. หลังจากนั้นก็ล้มฟาดที่ผมไปนะครับ So I was like, slow down, slow down, ผม slow ก็ว่า down. ช้าหน่อยนะครับ And then afterwards, from the service, แล้วหลังจากเสร็จประชุมแล้ว he came up to me and he told me his whole story. แล้วก็เล่าเรื่องของเขาให้ผมฟัง And then he told me that God had finally given what he wanted. และท้ายสุดเขาบอกพระเจ้าได้ทรงตอบคำอธิษฐานตามที่เขาปรารถนามานานแล้ว So that was a blessing. นั่นเป็นพระพรอย่างมากเอเมน Now I see our generation ฉะนั้นผมเชื่อว่าในยุคของผม that we can spread the Holy Spirit. เราสามารถที่ส่งต่อการทรงเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ Amen. เอเมน So มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกบ้าง So when I had นี่ received the เป็น Holy นักเทศน์ไป Spirit, เสร็จแล้วนะโอเคเมื่อผมประสบการณ์ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ my entire life changed. ชีวิตทั้งหมดเปลี่ยน I remember a church member came up to me. จำได้เมื่อสมาชิกโบสถ์มาหาผม She was telling me, Yo, you were so negative before. นะครับโยโย่เธอต้องมีความคิดในแง่ลบเหลือเกิน Now you're like a firecracker going off. แต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับ firecracker เอาเหมือนกับเอาประทัดเอา firecracker เหมือนกับประทัดนะครับมาเหมือนกับประทัดโอเค Going off. And so she clearly saw the difference when ดังนั้น I เธอก็เห็น
อย่างชัดเจนที่เปลี่ยนแปลงมาถึงชีวิตผม I also have changed many things in my personal life. ก็ในส่วนตัวผมก็เปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย First off, I deleted all the games on my phone. สิ่งแรกก็คือเกมในมือถือทุกอย่าง delete หมดลบหมดเลย Yes. Of course, it was very hard for me to do. แน่นอนมันยากมากที่จะทำ I kept on going to the Google Play Store and trying to download it back. บางครั้งก็ยังเผลออยากไปที่ Google นะหาคูนะครับเพื่อจะดาวน์โหลดกลับมาลักษณะนั้น But yeah, and then all my songs on my phone. ฉะนั้นบทเพลงทั้งโลกทั้งหลายในมือถือ They're all Christian now. แล้วก็ลบหมดแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นบทเพลงคริสเตียนทั้งหมดแล้ว Of course, I don't really get along with my friends now on the songs. แน่นอนเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกเพื่อนเหมือนกับว่าไม่ค่อยไปด้วยกันเพราะเขารู้ว่าผมฟังเพลงคริสเตียนไปเสร็จแล้ว But I'm okay with that. แต่ผมก็ไม่เป็นไร Because we're still friends. เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ And I'm still going to heaven. ผมก็ยังตายขึ้นสวรรค์ได้ And I still like to share my testimony with my friends. ดังนั้นเองผมก็ยังอยากที่จะแบ่งปันคำพยานให้กับเพื่อน I mean, some of them believe me, some of them don't. บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ But as I see it, แต่ว่าอย่างที่ผมเห็น as long as I plant a seed for them to grow. อย่างที่ผมเชื่อว่าตราบเท่าที่ผมหว่านเมล็ดลงไปในชีวิตคนเหล่านั้น So that seed can be the changing point in their lives. แล้วก็เมล็ดพันธุ์นั้นเองจะเป็นประเด็นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา Maybe someone else or some pastor will make that seed grow into a tree. บางทีอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับหรือศิษยาภิบาลก็ได้ทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นเกิดงอกเติบโตขึ้นมา But God used me to plant a seed in their lives. แต่พระเจ้าใช้ผมนะครับที่จะหว่านเมล็ดลงไปในชีวิตของเขา Thank you. ขอบคุณครับว้าว